ครับหลุดมือสวัสดีครับสวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง IO Channel นะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กับรายการดูอะไรสนุกขำๆนะฮะก็เป็น EP ที่เท่าไรแล้วผมก็ไม่รู้กันนะฮะเพราะว่าจำไม่ได้ก็ทำมาหลาย EP แล้วแหละครับผมก็จะเป็นคลิปวิดีโอเกี่ยวกับตลกเฮฮาในโลกโซเชียลนะครับผมก็จะเอามารีแอคชั่นให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะฮะเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นคลิปแปลกหน่อยแล้วกันนะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดูคนจีนกินอาหารกันนะฮะว่าพวกเขากินอาหารอะไรกันนะฮะพวกอาหารทะเลนะฮะมันก็จะมีอาหารแบบแปลกหน่อยนะครับผมมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยแล้วกันนะครับผม红油的面条，爆辣的。โอ้มีอะไรวะใส่พริกน่ากินว่ะมันคืออะไรอ่ะปลาหมึกหรือเปล่าวะผมว่าน่าจะเป็นปลาหมึกนะครับเสียงกินอร่อยคงจะอร่อยน่าดูเลยเฮ้ยอะไรวะอันนี้เห็ดทะเลเหรอถ้าเพื่อนๆรู้นะครับว่าอันนี้มันเป็นอะไรชื่ออาหารมันชื่ออะไรก็บอกผมหน่อยแล้วกันนะฮะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับกินแล้วกับอีนี่โอ้โหเอ้ยน่าอร่อยเนาะน่าอร่อยครับน่าอร่อยแหมอร่อยจังนะเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยปลาหมึกแหมยังใหญ่เลยโอ้คือถ้าดูตอนนี้แล้วผมหิวตามมากน่ากินนะ来个澳洲大鲍鱼。คือแบบว่าผมก็ไม่เข้าใจตัวผมเหมือนกันนะว่าผมจะต้องมาคลิปอะไรพวกนี้นะครับการกินนะ wow. คือแบบว่ามันตอนนี้ก็9 โมงนะฮะผมก็เพิ่งตื่นก็ยังไม่ได้กินข้าวกินอะไรเลยนะครับเนี่ย9 โมงเพิ่งตื่นมายังไม่ได้กินข้าวนะเนี่ยแล้วมาทำคลิปโอ้ยแล้วมันรู้สึกว่ามันอยากกินข้าวมากเลยนะฮะก็เดี๋ยวทำคลิปนี้จบผมก็จะไปกินข้าวนะครับผมแหมมันโอ้ยรู้สึกหิวตามเลยมาทำอะไรที่นี่วะเนี่ยแม่งน่าอร่อยนะน่าอร่อยมากนี่อันนี้ก็เป็นปลาหมึกเหมือนกันนะแต่น่าจะเป็นคนละชนิดหลุดดึงน้ำเยิ้มอ่ะอุ้ยไม่ไหวหิวแทนคนนี้เขากินอะไรวะเนี่ย双爆这个视频我只要2个双击โอ้กลิ่นน่าอร่อยมากเลยงับ
โอ้ยตายแล้วกูตายแล้วตายแล้วเฮ้ยดูเขากินมันคืออะไรปลาหมึกนั่นแหละสงสัยมีแต่ปลาหมึกแน่นอนหอยทะเลหรือเปล่าน่าจะเป็นหอยใครรู้คอมเมนต์นะครับผมคอมเมนต์บอกดูเสียงกินดินับโอ้ยตายมีการฮัลโหลด้วยอะไรอีกเนี่ยอะไรวะเล่นทะเลหรือว่าอะไรอันนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นสัตว์ชนิดไหนในทะเลนะเพราะว่าผมไม่ค่อยมีความรู้เรื่องสัตว์ในทะเลนะครับเดี๋ยวพอก่อนขอแดกน้ำแป๊บวันหนึ่งผมก็กินแค่นี้เลยน้ำแก้วเดียวเนี่ยโอ้ยกินคลายความหิวนะฮะว่าดูคลิปเขาแล้วแม่งก็หิวมากเลยนะครับตอนนี้ โอ้อะไรวะก็ต้องมาดูคลิปคนกินอาหารนะฮะดูต่อเลยอันนี้อะไรอีกอันนี้อะไรวะอันนี้ปูทะเลครับหลุดมือโอ้ยตายกูตายแล้วผมตายแล้วโอ้ยตายมันน่ากินมากๆเลยอันนี้กุ้งครับอันนี้เป็นกุ้งนะครับกุ้งโอ้ยพอละโอเคครับผมสำหรับในคลิปนี้นะฮะผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะฮะผมถ้าเพื่อนๆท่านใดมีคลิปวิดีโอตลกเฮฮาน่าสนใจสามารถแนะนำได้เลยนะครับที่แฟนเพจ Mr. Oat Gaming นะฮะรายละเอียดใต้ล่างคลิปส่งคลิปกันมากันได้นะฮะเดี๋ยวผมจะทำการรีแอคให้เพื่อนๆนะฮะสำหรับคลิปนี้นะฮะผมคงต้องขอลาไปก่อนละกันนะฮะเพราะไปซื้อข้าวกินละนะครับหิวมากนะฮะแล้วเจอกันในพาร์ทหน้านะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับเป็นอะไรที่หิวมากเลย